นครวัดคือชื่อหมู่ปราสาทโบราณที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศกัมพูชาที่มีความสำคัญอย่างมากจนปรากฏอยู่บนธงชาติและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสำคัญที่สุดของประเทศนอกจากนี้นครวัดยังเป็นหนึ่งในศาสนสถานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วยโดยครั้งนี้อับดุลไททูบจะพาย้อนกลับไปดูความเป็นมาของนครวัดกันครับว่าสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่และเพราะเหตุใดจึงหายไปจากการรับรู้ก่อนจะถูกค้นพบอีกครั้งไปติดตามพร้อมกันในการค้นพบนครวัดเพชรยอดมงกุฎแห่งอาณาจักรขอมโบราณ 1. นครวัดศาสนสถานสำคัญแห่งอาณาจักรขอมประเทศกัมพูชาในอดีตเป็นที่ตั้งของอาณาจักรขอมโดยมีเมืองพระนครหรือยโสธรปุระซึ่งก็คือเสียมราชในปัจจุบันเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรที่รุ่งเรืองอยู่ราวศตวรรษที่ 11-13 ปัจจุบันพื้นที่อุทยานโบราณคดีพระนครตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของโตนเลสาบทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งไม่ไกลจากประเทศไทยมากนักสถาปัตยกรรมที่สำคัญของเมืองพระนครคือนครวัดศาสนสถานอันหรูหราโอ้อาที่สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2ช่วงศตวรรษที่ 12โดยแรกสร้างเป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดูอุทิศแด่พระวิษณุก่อนที่เวลาต่อมาจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นวัดในศาสนาพุทธนับเป็นสถาปัตยกรรมที่ใหญ่ที่สุดที่สร้างขึ้นในเมืองหลวงพระนครขณะนั้นและพระมหากษัตริย์รุ่นต่อๆมาก็ได้สร้างศาสนสถานอื่นๆเพิ่มเติมภายในบริเวณเมืองพระนครเรื่อยมา 2. สูญหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์อาณาจักรขอมได้เจริญความสัมพันธ์ทางการทูตกับราชสำนักจีนด้วยเหตุนี้ในสมัยราชวงศ์หยวนโจวตากวานหนึ่งในคณะทูตจากจีนได้เดินทางมายังเมืองพระนครและพักอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 1296 จนถึง 1297 โดยในระหว่างนั้นเขาก็ได้เขียนถึงสิ่งต่างๆที่พบเห็นในเมืองพระนครไว้ในบันทึก The Custom of Cambodia บันทึกเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวเมืองนี้แบ่งออกเป็น 40 หมวดหมู่และหัวข้ออื่นๆอีกมากมายเช่นพระราชวังศาสนาภาษาการแต่งกายเกษตรกรรมพืชและสัตว์ผลงานของโจชิ้นนี้จึงนับว่ามีความสำคัญมากทางประวัติศาสตร์เนื่องจากแหล่งข้อมูลต้นฉบับที่ร่วมสมัยกันอีกชิ้นที่หลงเหลืออยู่มีเพียงเศษศิลาจารึกภาษาขอมโบราณซึ่งบางชิ้นถูกกัดกร่อนได้รับความเสียหายอย่างหนักเมื่อถึงศตวรรษที่ 14อาณาจักรขอมประสบกับช่วงเวลาแห่งความยากลำบากจากการเสื่อมถอยจากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนจากศาสนาฮินดูมาเป็นศาสนาพุทธการแย่งชิงอำนาจภายในอย่างต่อเนื่องการก่อจลาจลของข้าราชบริพารการรุกรานจากต่างแดนและปัจจัยทางธรรมชาติจนท้ายที่สุดในปี 1431 พระบรมราชาที่ 2หรือเจ้าพระยาญาติก็ละทิ้งเมืองหลวงเดิมเนื่องจากไม่สามารถป้องกันการรุกรานจากอาณาจักรอยุธยาได้และย้ายเมืองหลวงไปยังบริเวณริมแม่น้ำโขงซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงพนมเปญในปัจจุบันนับแต่นั้นแม้ที่ตั้งของเมืองพระนครจะยังเป็นที่รู้จักของผู้คนอยู่แต่ตัวเมืองก็ถูกทิ้งร้างก่อนจะค่อยๆถูกกลืนหายในผืนป่าและค่อยๆเลือนหายไปจากความสนใจของผู้คน 3. ถูกค้นพบอีกครั้งราวศตวรรษที่ 19บันทึกของโจตากวานได้รับการแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสและตีพิมพ์ออกมาในปี 1860ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากจากนักธรรมชาติวิทยาและนักสำรวจชาวฝรั่งเศสองรีมูโอโดยนอกจากบันทึกของโจตากวานแล้วภาพประกอบเกี่ยวกับการเดินทางในสยามกัมพูชาและลาวก็เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยในการค้นพบนครวัดอันยิ่งใหญ่อีกครั้งจากนั้นนักสำรวจชาวฝรั่งเศสหลายคณะได้เดินทางมายังอดีตเมืองพระนครและบันทึกเรื่องราวของสิ่งที่พบเห็นจากการสำรวจเอาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักสำรวจและศิลปินชาวฝรั่งเศสลุยส์เดลาปอร์ตที่ไม่เพียงแต่วาดภาพนครวัดออกมาได้อย่างสวยงามเท่านั้นแต่ยังจัดนิทรรศการศิลปะขอมครั้งแรกในประเทศฝรั่งเศสด้วยโดยชิ้นงานภาพวาดของเขากับรูปหล่อปูนปาสเตอร์จำลองโครงสร้างต่างๆของนครวัดจัดแสดงในพระราชวังทรอกคาเดโรในห้องนิทรรศการพิพิธภัณฑ์อินโดจีนในกรุงปารีสจนถึงช่วงทศวรรษปี 1920 และหลังจากที่เดลาปอร์ตเสียชีวิตในปี 1927 ของสะสมบางส่วนก็ถูกย้ายไปที่พิพิธภัณฑ์กิเมนอกจากเอกสารเหล่านี้จะเป็นแหล่งข้อมูลทางวรรณคดีอันล้ำค่าแล้วยังเป็นหลักฐานที่เชื่อมโยงโดยตรงกับการขยายอาณานิคมของยุโรปด้วยเพราะในความเป็นจริงท่ามกลางหมู่จิตรกรจำนวนมาก
ส่วนหนึ่งเป็นคณะผู้แทนที่กระทรวงการต่างประเทศส่งมาด้วยเหตุนี้กัมพูชาจึงกลายเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสในปี 1863 และความสนใจอย่างมากต่อศิลปะขอมของฝรั่งเศสก็ส่งผลให้เกิดการสำรวจและการขุดค้นทางวรรณคดีสมัยใหม่ครั้งแรกขึ้นที่บริเวณนครวัด French School of the Far East ซึ่งเป็นสถาบันที่ศึกษาเกี่ยวกับวรรณคดีประวัติศาสตร์และสภาพสังคมของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เริ่มทำการศึกษาทางวิทยาศาสตร์การบูรณะและการศึกษางานเอกสารที่นครวัดตั้งแต่ปี 1908 โดยใช้เวลามากกว่า 100 ปีทำงานนี้อย่างต่อเนื่องโดยส่งตัวแทนมายังเมืองเสียมราชและพนมเปญพร้อมด้วยนักโบราณคดีจากประเทศอื่นๆที่ร่วมการศึกษาแหล่งโบราณคดีของอาณาจักรขอมกันอย่างกระตือรือร้นปัจจุบันโบราณสถานนครวัดได้รับการคุ้มครองจากยูเนสโกและเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานโบราณคดีพระนครภายใต้การจัดการของอัปสรา National Authority ซึ่งเป็นหน่วยงานของทางการกัมพูชาที่ดูแลด้านการอนุรักษ์โบราณสถานและมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของประเทศ4. โครงสร้างแบบเขาพระสุเมนศาสนสถานนครวัดจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเดิมสร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่พระวิษณุผู้ปกปักรักษาซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างแปลกและพบเห็นได้น้อยเนื่องจากวิหารขอมส่วนใหญ่มักจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกและอุทิศให้กับพระศิวะผู้ทำลายหรือพระพรหมผู้สร้างโดยเทพเจ้าทั้ง3แห่งพระตรีมูรติประกอบขึ้นเป็นตรีเอกานุภาพที่สำคัญที่สุดของวิหารเทพเจ้าฮินดูซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในอนุทวีปอินเดียตั้งแต่ศตวรรษที่1ก่อนคริสตกาลก่อนจะครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดที่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาฮินดูเชื่อกันว่านครวัดถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ฝังพระศพพระเจ้าสุริยวรมันที่2โดยสร้างขึ้นด้วยหินทรายจากเทือกเขาพนมกุเลนทั้งหมดโครงสร้างของนครวัดนั้นล้ำค่าและหล่อหลอมด้วยแนวคิดเรื่องจักรวาลฮินดูได้อย่างสมบูรณ์แบบผ่านการออกแบบการก่อสร้างที่มีจุดศูนย์กลางมีความสม่ำเสมอและสมมาตรศูนย์กลางของนครวัดคือปรางประธานตรงกลางทั้ง5ที่สื่อถึงยอดเขาทั้ง5ของเขาพระสุเมนอันเป็นศูนย์กลางของจักรวาลและที่สถิตของเทพเจ้าส่วนกำแพงแต่ละชั้นและคูน้ำทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ที่รายล้อมอยู่คือสัญลักษณ์แทนเขาสัตตบริพันธ์และมหาสมุทรซึ่งการผสมผสานระหว่างวิหารภูเขาอันโออาและระเบียงวิหารได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมอินเดียตอนใต้ถือเป็นเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมแบบนครวัดคลาสสิกจากนั้นนครวัดก็ได้กลายมาเป็นวัดในพุทธศาสนาช่วงปลายศตวรรษที่13โดยความเชื่อเรื่องของเขาพระสุเมนก็ยังคงมีความสำคัญอย่างมากในศาสนาพุทธด้วยเช่นกัน 5. ประติมากรรมอันวิจิตรบรรจงผนังและแนวเสาของนครวัดถูกปกคลุมไปด้วยลวดลายสลักอันประณีตเป็นต้นแบบของประติมากรรมในยุคนั้นจนกลายเป็นที่รู้จักกันในชื่อศิลปะนครวัดโดยหนึ่งในเอกลักษณ์สำคัญของศิลปะนี้ก็คือลักษณะของนางอัปสรที่มีจำนวนมากกว่า1,000 รูปประดับตกแต่งอยู่ทั่วทั้งวิหารแกะสลักให้มีร่างกายที่ได้สัดส่วนสวยงามโดยเส้นสายที่เรียบง่ายส่วนใหญ่ร่างกายท่อนบนจะไม่ได้สวมเสื้อผ้ามีเพียงร่างกายท่อนล่างที่นุ่งผ้านุ่งยาวสวมกระบังหน้ากับศิราภรณ์ที่ติ่งหูสวมกุนทนเป็นผู้ห้อยระยะขนาดใหญ่สวมกรองสอประดับอัญมณีแขนและศีรษะตลอดจนเข็มขัดที่ยึดผ้านุ่งตกแต่งด้วยลวดลายแกะสลักที่มักทำเป็นรูปดอกบัวใบไม้และเปลวไฟใบหน้าที่โค้งมนแสดงถึงความสงบประดับด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยส่วนภาพสลักที่นครวัดคาดกันว่าได้รับแรงบันดาลใจจากหลายแหล่งบางภาพก็แสดงถึงฉากจากมหากาพย์อินเดียเรื่องรามเกียรติ์และมหาภารตะฉากจากจักรวาลวิทยาฮินดูเช่นรูปสวรรค์และนรกเรื่องราวจากคัมภีร์ปุราณะเช่นการโกนเกษียณสมุทรและยังมีภาพที่แสดงถึงเรื่องราวในประวัติศาสตร์ได้แก่การรณรงค์ทางทหารของพระเจ้าสุริยวรมันที่2นอกเหนือจากนี้บางส่วนยังแกะสลักเป็นรูปเคารพศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยจนถึงปัจจุบันนครวัดก็ยังคงเป็นโบราณสถานที่สร้างความประทับใจให้กับผู้คนทั่วทั้งโลกตั้งแต่โครงสร้างขนาดใหญ่ไปจนถึงภาพแกะสลักอันสวยงามนอกจากนี้ประวัติศาสตร์และศิลปะที่นครวัดยังสะท้อนให้เห็นถึงอดีตอันรุ่งโรจน์ของอาณาจักรขอมและอิทธิพลทางศาสนาระหว่างเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกนับเป็นหนึ่งในมรดกทางวัฒนธรรมอันน่าทึ่งที่สุดแห่งหนึ่งของโลก